โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วก็ วันนี้เราก็จะมายังไงมาแบบหาออกซิเดียนออกซิเดียนไปแล้วก็สร้างประตูนรกเดี๋ยวขอทำไฟแช็กก่อนนะเหล็กอันเดียวพอมีอันนึงพอดีคือเราได้ทำฟาร์มไปแล้วนะก็เป็นฟาร์มข้าวเป็นฟาร์มยังไม่ใหญ่มากฟาร์มเล็กๆอยู่ฝั่งไหนวะฝั่งไหนนี่ไงฝั่งนี้แล้วก็ได้ไปปลูกอ้อยโตกันแล้วข้าวไม่ได้เอามาด้วยทำไงดีปุ๊บเก็บให้หมดมีแค่นี้เหรออะไรอยู่ต้องรีบขุดแล้วแบบรีบขึ้นแล้วก็รีบปิดนี้เดี๋ยวขอไปเอาฟาร์มข้าวแล้วก็เอามาให้แกก่อนนะโอเคซึ่งเราจะบอกว่าเราก็จะทำการตัดทำไมเพราะว่าเหมืองมันหายากมากจริงๆเพราะว่าที่ตัดเพราะว่าเหมืองมันหายากกูก็ว่าอยู่แม่งเหล็กอะไรฝนตกนี่โอเคก็ให้มันผสมพันธุ์กันต่อไปแตกมาแล้วก็ทำฟาร์มแบบฟาร์มข้าวเล็กๆเฮ้ยแม่งตีแล้วด้วยเหรอตอนเช้าไม่ใช่เหรอโอเคเดี๋ยวขอว่าแบบทำการตัดก่อนนะแล้วก็ไปหาเหมืองก่อนโอเคกลับมากันแล้วก็หาเมืองเจอแล้วอยู่แถวใต้ถ้ำมั้งไม่ใช่อยู่แถวใต้บ้านแล้วนั่นแหละใต้ถ้ำหาเลยจุดต้นตอมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยชื่อเจอเหมืองรถไฟไม่แต่เราไม่สำรวจเพราะว่าเรารู้ว่าเมืองรถไฟไม่มีอะไรอยู่แล้วเมืองรถไฟเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีกล่องแล้วจริงๆถึงจะมีแต่ก็อะไรไม่รู้แต่ถ้าเมืองรถไฟมีกล่องจริงๆอยากให้แบบเป็นพวกแตงโมอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่มันจะเสียเวลาดิไม่อยากจะสำรวจเท่าไหร่เลยเฮ้ยเดี๋ยวพิกแอคเพชรหายชิปกายแล้วเชดโดโคลามัชเลยเชี่ยพิกแอคเพชรกูหายไปไหนตัดอีกแล้วไปเอาพิกแอคเพชรก่อนมารอบนี้คือแบบจะไม่ตัดเลยก็พิกแอคมันดันหายให้ทำไงได้ค่อยๆเลาะไปก็ได้นะโอเคบนรถไฟเหรอไม่มีอะไรหรอมั้งตันทางมันตันนู่นก็ไม่มีอะไรเมืองรถไฟสำรวจบ่อยไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยรางรถไฟตรงนี้ค่ะเส้นค่ะโอเคไม่เว้ยคือประเด็นเมื่อไหร่จะเจอออกซิเดียนหรือว่าเราจะแบบขุดเหล็กแล้วก็ทำเป็นถังกระตุกอย่ากระตุกดิโอ้โหยิ่งแบบเหมือนยิ่งยุบแล้วแบบยิ่งไม่หยุดยิ่งห้ามยิ่งไม่หยุดโอเคแล้วก็โต๊ะครับมาโอ้โหได้เตียงนอนด้วยก็เตาเผามาแล้วก็
เอาไม้เผาแม่มเลยเหล็กก็ขุดไปเดี๋ยวเราก็ตักน้ำเนาะพอตักน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปราดลาวาไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นหินหรือมันจะได้เป็นออกซิเดียนอะไม่แน่ใจเฮ้ยติดใจแมงมุมไม่มีดาบซะด้วยโอเคได้แล้วก็ถังแล้วก็ไปตักน้ำตักน้ำเฮ้ยน้ำมันตักได้ไหมชิบน้ำตักได้แล้วแล้วเราก็ไปดิฟึบเราย้อนกลับมาทางเดิมใช่ไหมนี่ไงเห็นถ้ำอยู่เจอทองไม่ขุดไม่ได้แล้วเอาไปทำแอปเปิลทองได้เลยเนี่ยเอาดิรออะไรโหเจอตั้งทองแต่ทองบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนอกจากแอปเปิลทองอุ้ยลืมไปว่าปรับเป็นแบบ difficult เลยนะคือเราปรับเป็นแบบ difficult ก็ต้องมีพวกตัวอะไรแบบenchantชุดกันบ้างอะไรเจอสลามด้วยสลามขึ้นโอ้โหแม่งมีหาเหวอะไรวะเนี่ยมันน่าจะแบบทับแล้วเขียนอะไรสักอย่างแล้วมันแบบดูพิกัดได้เนาะว่าเพชรอยู่ตรงไหนแต่ต้องไม่หามอดมาลงซะแหละคราวนี้นี่ยิ่งหาเพชรยากเข้าไปใหญ่เลยแต่ก็ขี้เกียจหาเพชรอะใช้แค่ชุดเหล็กก็คงไม่เป็นไรหรอกโอ้ใหญ่เมืองค่อนข้างที่จะใหญ่เลยตกใจค้างคาวจิตอ่อนชิวหรือว่ามันยังไม่ลึกพอวะไม่เห็นเจอลาวาเลยนี่อะไรอะทองอีกแล้วทองก็เอาอย่าเพิ่งไหลดิน้ำอุ้ยน้ำนี่ขี้โกงว่ะถ้าตัดตรงนี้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 ตัดโอ้โหแม่งคิดได้ไงวะเนี่ยเสียไม้เพื่อจะเอาแค่ทองไม้แล้วแบบมันต้องเอาไปไอ้นี่ด้วยไงชิบโอเคได้แค่นี้ก็เอาวะตรงนั้นมีแสงสว่างแสดงว่าต้องมีลาวาแน่นอนตรงนี้ก็มีอุ้ยเจอสเกลลิตันนะไม่เท่าไหร่แต่น้องเขียวอ่ะนี่ตรงนั้นมีเพชรด้วยเอาให้แม่งตกลาวาไปได้บอกว่ากูหมั่นไส้เหลือเกินโหมันก็ยิงกูจังสเกลตันเก่งเหลือเกินอยากได้เพชรแต่ถ้าเราไปแบบโดนตุ้มแน่เลยแป๊บนะโอ้โหสเกลตันมึงก็ยิงกูจังยิงกูหยุดได้วะอุ้ยเชี่ยวไปหมดไม่หมดสิ
ชี่ยเพชรกูเพชรกูต้องได้เพชรได้มาแล้วได้กี่ก้อนได้อยู่4 ก้อนตรงนี้มีลาวาใช่ไหมอันตรายนั่นเนี่ยโอเคใช้เวลาขุดค่อนข้างที่จะนานเดี๋ยวเราตัดโอเคตัดโอเคมาแล้วได้14 ก้อนก้อนใช่ไหมเฮ้ยเชี่ยแล้วกูเกือบตายกูนี่โคตรโง่แบบนะโง่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วขึ้นแล้วก็แบบต่อขึ้นไปเลยเป็นไงมาโผล่มึงเลยคุย3 ตัวระเบิดทีนึงนี่เป็นโกโก้คันระเบิดทีนึงนี่เป็นโกโก้คันเลยนะกูเนี่ยลาปิสเราก็เอาเพราะว่าเราจะแบบอย่างเอาแบบเราต้องเอาไว้นี่ไปทำตัวเอนชาร์ตด้วยไงมันชื่อว่าอะไรนะโอ้เจอเพชรอีกแล้วเชดโดโคตรโชคดีเจอแค่2 ก้อนโอเคคือเพชรเนี่ยเราจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้เพราะว่าเพชรไม่สำคัญอะไรกับเราอยู่แล้วคือเราใช้แค่เหล็กก็ได้ไงโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วขึ้นไหมได้มา14 ก้อนเพราะอะไรเหตุใจจึงต้องไปใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเราก็จะเอาไปทำตัวเอนชาร์ตด้วยแล้วก็เอาไปทำไม่นี่ด้วยทำอะไรนะแล้วก็ไปทำประตูนรกปึ๊บเจอเหมืองปึ๊บแล้วก็เจอเหมืองอีกแล้วทำไมเหมืองแถวนี้มันเยอะจังเลยวะตรงนี้มีเราขึ้นตรงนี้ปื๊ดโหเจอเหมืองอีกแล้วแต่เหมืองมันดิ่งลงไปข้างล่างทั้งนั้นเลยวะแต่ทางขึ้นก็มีนะแต่ไม่รู้มันจะไปโผล่ที่ไหนดิเป็นแบบนี้แล้วก็ขุดขึ้นไปอีกได้ยินเสียงแมงมุมมาแล้วด้วยดิเสียวตูดเลยตนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราตัดดีกว่าเนาะปุ๊บโอเคมาแล้วแต่ว่าคือตายเข้าใจปะตายของตกโดนไอฟินอะทับเดี๋ยวขอไปหาของแป๊บถึงโอเคกลับมาแล้วจุดปึ๊บขึ้นดิขึ้นแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาตะลุยกันโอเคนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย